เพื่อนๆที่ใช้งานมือถือไอโฟนก็มักจะใช้แอป Safari ในการเข้าเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมครับและโดยเฉพาะคุณผู้ชายอย่างเราๆนะครับก็จะรู้กันดีว่าเราเข้าเว็บไซต์อะไรกันบ้างนะครับและเมื่อเราใช้แอป Safari เข้าเว็บไซต์ต่างๆนานๆเข้านะครับมันก็เก็บประวัติการใช้งานเว็บไซต์เราเหมือนกันนะครับและในคลิปนี้นายตึกหนึ่งจะมาแนะนำวิธีการลบประวัติทั้งหมดนะครับที่เราเคยใช้งานแอป Safari เราสามารถล้างมันได้ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับเริ่มต้นให้เราเข้าไปที่แอปการตั้งค่าของมือถือ iPhone ครับหลังจากเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับแล้วหาเมนู Safari นะครับก็คือเมนูนี้นี่เองนะครับกดเข้าไปเลยครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับเลื่อนลงมาจนเจอปุ่มเมนูล้างประวัติและข้อมูลเว็บไซต์นะครับจากนั้นให้เรากดเข้าไปได้เลยครับพอกดเข้ามาในเมนูล้างประวัติแล้วนะครับมันจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการล้างประวัตินั่นเองนะครับและถ้าเราต้องการล้างทั้งหมดเลยนะครับให้เราเลือกที่ปุ่มเมนูประวัติทั้งหมดนะครับติ๊กเข้าไปเลยพอติ๊กเลือกช่วงเวลาเสร็จแล้วนะครับจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มล้างประวัติปุ่มสีแดงด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับและเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประวัติคำที่เราค้นหาหรือว่าประวัติการเข้าเว็บไซต์ต่างๆของเราก็จะถูกล้างออกไปหมดแล้วนั่นเองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ iPhone ทุกท่านนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและต้องไม่พลาดที่จะกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ